รือประมงคลองใหญ่ไม่ออกทำประมงแล้วกว่า200ลำเหตุคลื่นลมแรงและไม่มีอาชญาบัตรที่บริเวณท่าเรือชลาลัยและท่าเรือกะละปังหาบ้านคลองสนตำบลหาดเล็กอำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราดเรือประมงทั้งขนาดใหญ่และขนาดเล็กกว่า200ลำไม่ได้นำเรือออกทำการประมงแล้ว 2-3 วันเนื่องจากคลื่นลมแรงทำให้ไม่กล้าออกไปส่งผลต่อเศรษฐกิจในอำเภอคลองใหญ่เป็นจำนวนมากเนื่องจากแรงงานประมงและธุรกิจตักปลาที่ต้องใช้ปลาต้องหยุดชะงักลงชั่วคราวเนื่องจากไม่มีวัตถุดิบนายลิศเจริญพืชอายุ57ปีเปิดเผยว่าช่วงนี้มีคลื่นลมแรงไม่สามารถออกวางอวนได้ติดคลื่นลมและช่วงนี้ลากไม่ค่อยได้เพราะคลื่นแรงทำให้จับปลาไม่ค่อยได้จะต้องจอดเรือประมงไว้3ลำซึ่งจอดมานาน 3-4 วันแล้วทำให้ขาดรายได้นอกจากนี้ยังมีชาวประมงส่วนหนึ่งไม่กล้าออกไปด้วยติดปัญหาทางด้านการเดินเรือและการทำประมงที่ไม่มีอาชญาบัตรซึ่งเจ้าหน้าที่ได้ตั้งศูนย์ปีโป้ขึ้นมาและเข้มงวดในการทำประมงที่ผิดกฎหมายจึงเป็นอีกหนึ่งสาเหตุที่ทำให้ไม่กล้าออกไปทำประมงในระยะนี้ทำให้ปัญหาที่ตามมาคือแรงงานและไต่เรือ3ลำมีคนไทย1ลำออกได้1ลำจอด2ลำแต่ขณะนี้จอดทั้งหมดแล้วทำให้ขาดรายได้มาหลายวัน